ลึกลงไปในชั้นหินเก่าแก่ของแอฟริกาใต้คนงานเหมืองได้ขุดพบวัตถุประหลาดที่เขย่าวขวัญวงการประวัติศาสตร์และวิทยาศาสตร์ไปพร้อมกันมันคือลูกทรงกลมแห่งเคิร์กดรอปวัตถุคล้ายโลหะที่มีลวดลายดูเหมือนถูกแกะสลักแต่การที่พวกมันถูกฝังอยู่ในชั้นหินที่มีอายุเก่าแก่ถึง 3,000 ล้านปีใครคือคนที่สรรสร้างงานศิลปะเหล่านี้คลิปนี้อับดุลไฮทูบจะพาทุกคนไปพิสูจน์ความจริงเบื้องหลังวัตถุผิดยุคสมัยชิ้นนี้เจาะลึกโครงสร้างภายในที่ถูกซ่อนไว้มานานค่อนชีวิตของโลกพร้อมหาคำตอบสิ่งที่ท้าทายจินตนาการของมนุษยชาติว่ามันคืออะไรกันแน่โอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับลูกทรงกลมแห่งเคิร์กดรอปหรือวัตถุออตโตสดอลคือวัตถุคล้ายโลหะขนาดเล็กที่คนงานเหมืองพบในชั้นหินไพโลฟิลไลต์ใกล้เมืองออตโตสดอลประเทศแอฟริกาใต้ปริศนาสำคัญคือพวกมันฝังอยู่ในชั้นหินอายุเก่าแก่ถึง 3,000 ล้านปีซึ่งเป็นยุคที่โลกยังไม่มีสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดพอจะสร้างวัตถุใดๆขึ้นมาได้วัตถุเหล่านี้มีสีน้ำตาลแดงเข้มบางชิ้นมีจุดเด่นคือร่องขนาน3เส้นพาดผ่านเส้นผ่าศูนย์กลางดูคล้ายกับงานฝีมืออันประณีตทว่าด้วยอายุที่เก่าแก่เกินกว่าจะมีมนุษย์อาศัยอยู่ทำให้มันถูกนิยามว่าเป็นวัตถุผิดยุคสมัยหรือ out of place artifact และกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในทฤษฎีมนุษย์ต่างดาวโบราณรวมถึงอารยธรรมลึกลับที่สาบสูญไปจากโลกลูกทรงกลมแห่งเคิร์กดรอปมีขนาดตั้งแต่ 0.5 ถึง 10 เซนติเมตรและแม้จะถูกเรียกว่าลูกกลมแต่ในความเป็นจริงมีรูปทรงหลากหลายตั้งแต่ทรงกลมทรงรีทรงแบนเหมือนจานไปจนถึงกลุ่มที่เชื่อมติดกันคล้ายกับฟองสบู่วัตถุเหล่านี้มีสีน้ำตาลแดงเข้มถึงสีแดงคล้ำผิวภายนอกมีลักษณะคล้ายโลหะโดยมีความแข็งอยู่ที่ระดับ 4.0 ถึง 5.0 ตามมาตรวัดของโมสซึ่งถือว่านิ่มกว่าเหล็กกล้าที่มีความแข็งระดับ 7 ถึง 8ลักษณะเด่นที่สุดคือร่องขนาน3เส้นที่พาดผ่านเส้นผ่าศูนย์กลางของบางลูกซึ่งมีความเรียบร้อยและระยะห่างสม่ำเสมอจนดูเหมือนถูกแกะสลักกลุ่มที่เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวโบราณมักบรรยายว่าร่องเหล่านี้ประณีตและขนานกันอย่างสมบูรณ์แบบเพื่อสนับสนุนทฤษฎีว่าเป็นหลักฐานของเทคโนโลยีขั้นสูงบางแหล่งข้อมูลถึงขั้นสันนิษฐานว่าพวกมันอาจเป็นอุปกรณ์เก็บข้อมูลหรือฮาร์ดไดรฟ์ของมนุษย์ต่างดาวและเรียกขานพวกมันว่าเป็นแฟลชไดรฟ์อายุ 3,000 ล้านปีเพื่อหาความจริงพอล วี ไฮริสและบรูซ ไคลครอสนักธรณีวิทยาได้ศึกษาลูกกลมลึกลับเหล่านี้อย่างเป็นระบบโดยนำตัวอย่าง5ชิ้นจากเหมืองวันเดอร์สโตนมาตัดขวางเพื่อดูโครงสร้างภายในผลปรากฏว่าภายในมีโครงสร้างแบบแผ่รัศมีที่งดงามซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของกระบวนการทางธรรมชาติที่เรียกว่ามวลสารพอกส่วนปริศนาของร่องขนานก็ถูกคลี่คลายเพราะพบว่าร่องภายนอกสัมพันธ์กับชั้นตะกอนภายในอย่างชัดเจนร่องเหล่านี้เกิดจากชั้นตะกอนที่ละเอียดกว่าพื้นที่รอบข้างทำให้มวลสารเติบโตในจุดนั้นได้ช้าจนเกิดเป็นรอยบุ๋มตามแนวระนาบชั้นหินจากการตรวจสอบด้วยรังสี X พบส่วนประกอบของแร่ตามธรรมชาติอย่างเฮมาไทต์โวลาสโตไนต์และไพไรต์โดยนักธรณีวิทยาเชื่อว่าเดิมทีมันคือมวลสารพอกไพไรต์แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายพันล้านปีได้เกิดปฏิกิริยาทางเคมีจนเปลี่ยนเป็นเฮมาไทต์แต่ยังคงรูปทรงเดิมไว้ซึ่งทางธรณีวิทยาเรียกว่าสันฐานเทียมหรือผลึกหลอกแม้ภายนอกจะดูเหมือนโลหะแต่วัตถุเหล่านี้มีน้ำหนักที่ไม่สม่ำเสมอตามสัดส่วนของแร่ภายในซึ่งสอดคล้องกับการเป็นก้อนแร่มากกว่าชิ้นส่วนเครื่องจักรที่ต้องมีความสมมาตรของน้ำหนักไฮริสระบุว่าภาพถ่ายและรายงานของกลุ่มผู้นิยมเรื่องลี้ลับมักบิดเบือนความจริงที่ว่ามันกลมดิบสมบูรณ์แบบเกินไปเพราะจากการวัดจริงพบรูปทรงที่หลากหลายมากซึ่งทั้งหมดนี้คือลักษณะปกติของมวลสารพอกทางธรณีวิทยาไม่ใช่ฝีมือของสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดหรืออารยธรรมนอกโลกแต่อย่างใด
มีเรื่องเล่าที่ไม่ได้รับการยืนยันว่า NASA เคยตรวจสอบวัตถุนี้และพบว่ามันมีความสมดุลที่สมบูรณ์แบบเกินกว่าจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติและต้องสร้างขึ้นในสภาวะไร้น้ำหนักหรือในอวกาศเท่านั้นอย่างไรก็ตามไม่เคยมีหลักฐานหรือรายงานอย่างเป็นทางการจาก NASA ที่ยืนยันเรื่องนี้และจากการตรวจสอบพบว่าวัตถุเหล่านี้ไม่ได้กลมดิบอย่างที่กล่าวอ้างอีกทั้งยังเคยมีรายงานว่าวัตถุชิ้นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์เคริร์กดอปสามารถหมุนรอบตัวเองช้าๆได้แม้จะถูกล็อกอยู่ในตู้โชว์ที่ปราศจากแรงสั่นสะเทือนแต่ความจริงแล้วมันเกิดจากแรงสั่นสะเทือนของการระเบิดในเหมืองทองในท้องถิ่นที่ส่งผลต่อตู้โชว์ซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำและส่งแรงสั่นสะเทือนมาถึงอาคารพิพิธภัณฑ์ทำให้วัตถุที่วางอยู่เกิดการเคลื่อนที่หรือหมุนรอบตัวเองได้ไม่ใช่พลังงานลึกลับแต่อย่างใดนักธรณีวิทยายืนยันว่าปรากฏการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องผิดปกติโดยมีตัวอย่างสำคัญจากทั่วโลกที่ช่วยยืนยันกระบวนการธรรมชาติอาทิโมกิมาร์เบิลในรัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นมวลสารพอกเหล็กออกไซด์ที่มีร่องและสันขนานคล้ายกับลูกทรงกลมแห่งเคริร์กดอปมากหรือในออสเตรเลียที่พบมวลสารพอกอายุเก่าแก่ถึง 2.8 พันล้านปีซึ่งใกล้เคียงกับที่พบในแอฟริกาใต้เป็นหลักฐานว่ากระบวนการนี้เกิดขึ้นบนโลกมานานมากแล้วนอกจากนี้ยังมีกรณีบนเกาะซีมัวในแอนตาร์กติกาที่รูปลักษณ์แปลกตาของมวลสารพอกทำให้ในตอนแรกนักสำรวจระบุว่าเป็นวัตถุโบราณที่สร้างโดยมนุษย์เช่นเดียวกับการค้นพบวัตถุลักษณะคล้ายกันบริเวณก้นอ่าวคัมเบในอินเดียซึ่งเคยสร้างความฮือฮาเพราะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นร่องรอยจากอารยธรรมที่สาบสูญแต่ท้ายที่สุดจากการศึกษาอย่างละเอียดพบว่าทั้งหมดนั้นเป็นเพียงมวลสารพอกทางธรณีวิทยาเท่านั้นเมื่อปี 2004 ยาน Opportunity ของ NASA ได้ค้นพบวัตถุทรงกลมสีเทาขนาดเล็กที่เรียกว่า Blueberry บริเวณ Meridiani Planum บนดาวอังคารซึ่งมีลักษณะคล้ายกับผลบลูเบอร์รี่ในขนมมัฟฟินโดยลูกกลมเหล่านี้คือมวลสารพอกเฮมาไทต์ชนิดเดียวกับที่พบได้บนโลกที่น่าสนใจคือนักธรณีวิทยาในยูทาห์เคยพยากรณ์ไว้ล่วงหน้าก่อนยานจะลงจอดเสียอีกครับว่าจะพบหินลักษณะนี้บนดาวอังคารเนื่องจากทั้งสองโลกมีกระบวนการคล้ายกันคือน้ำบาดาลที่ไหลผ่านหินรูพรุนจนเกิดปฏิกิริยาเคมีให้เหล็กตกตะกอนเป็นทรงกลมโดยบลูเบอร์รี่บนดาวอังคารน่าจะเป็นเฮมาไทต์ที่บริสุทธิ์ที่เกิดจากน้ำบาดาลที่เป็นกรดการพบวัตถุนี้บนดาวอังคารที่ไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่เมื่อหลายพันล้านปีก่อนจึงเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ยืนยันว่าลูกกลมในแอฟริกาใต้ไม่ใช่แฟลตไดฟ์ต่างดาวแต่คือบันทึกทางธรณีวิทยาอันยาวนานที่ธรรมชาติสร้างขึ้นลูกทรงกลมแห่งเคริร์กดรอปเป็นเสมือนหน้าต่างสู่อดีตที่บอกเล่าสภาวะของโลกเมื่อ 2.8 ถึง 3.1 พันล้านปีก่อนซึ่งเป็นยุคพรีแคมเบรียนที่โลกยังเต็มไปด้วยภูเขาไฟและทะเลสาบโบราณนักธรณีวิทยาเชื่อว่าพวกมันก่อตัวขึ้นในยุคที่ชั้นบรรยากาศยังไม่มีออกซิเจนการตกตะกอนของแร่ธาตุจนกลายเป็นมวลสารพอกสะท้อนถึงปฏิกิริยาเคมีและสภาพแวดล้อมทางธรณีวิทยาในยุคที่ก๊าซออกซิเจนยังไม่แพร่หลายเหมือนปัจจุบันการก่อตัวนี้แสดงถึงกระบวนการธรรมชาติที่แร่ธาตุค่อยๆตกตะกอนและสะสมตัวรอบจุดศูนย์กลางภายในชั้นตะกอนที่ยังอ่อนตัวก่อนจะแข็งตัวเป็นหินอย่างช้าๆกระบวนการที่เป็นระเบียบและเชื่องช้าเหนือจินตนาการนี้เองที่ทิ้งร่องรอยความมหัศจรรย์ไว้ในรูปแบบของวัตถุที่ดูคล้ายถูกสร้างขึ้นแต่แท้จริงแล้วมันคือบันทึกล้ำค่าจากธรรมชาติ